สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้แม้ว่าสงครามจะเป็นโศกนาฏกรรมในตัวของมันเองอยู่แล้วยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นสนามทดสอบอาวุธล้ำสมัยต่างๆด้วยในสงครามล่าสุดสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือเทคโนโลยีโดรนและปัญญาประดิษฐ์หรือ AI โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสงครามยูเครนโดรนได้เปลี่ยนแปลงสนามรบอย่างมากเนื่องจากราคาถูก อย่างไรก็ตามในอีกด้านหนึ่งเทคโนโลยี AI ที่มองไม่เห็นก็ถูกนำมาใช้ในการลบจริงในหลายด้านเช่นกัน ต่างจากโดรนเนื่องจาก AI เป็นลักษณะที่เป็นซอฟต์แวร์เป็นหลักจึงไม่ค่อยมีการเปิดเผยรายละเอียดต่อสาธารณะมากนักระบบ AI ที่อิสราเอลใช้ในสงครามกาซาซึ่งถูกเปิดเผยในบทความของนิตยสารบวก972ของอิสราเอลในวันที่ 3 เมษายน 2024 และในหนังสือพิมพ์ The Guardian ของอังกฤษได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นจริงของทุกข้อกังวลที่เรามีมาตลอดเกี่ยวกับการใช้ AI ในสนามรบต่างจากความเชื่อเดิมที่ว่าการใช้ AI ในสงครามจะช่วยระบุเป้าหมายได้อย่างแม่นยำขึ้นและลดความเสียหายที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ในความเป็นจริงแล้วกลับพบว่ามันอาจเพิ่มความเสียหายต่อพลเรือนได้มากขึ้นปัจจุบันมีรายงานจำนวนมากที่ระบุว่าการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของความเสียหายต่อพลเรือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงและเด็กในสงครามกาซามีความเกี่ยวข้องกับการใช้ AI ในสงคราม คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ AI ที่ใช้ในสงครามกาซาและสงครามยูเครนกันค่ะ ในปี 2021 มีหนังสือภาษาอังกฤษชื่อ Human Machine Team ถูกตีพิมพ์โดยใช้นามปากกาชื่อ Brigadier General Y.S. ผู้เขียนซึ่งระบุว่าเป็นผู้บังคับบัญชาคนปัจจุบันของหน่วย 8200 ซึ่งเป็นหน่วยข่าวกองชั้นยอดของอิสราเอลได้กล่าวในหนังสือเล่มนี้ว่าจำเป็นต้องพัฒนาระบบพิเศษที่สามารถประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลได้อย่างรวดเร็วเพื่อสร้างเป้าหมายนับพันสำหรับการโจมตีในสถานการณ์ที่สงครามกำลังดำเนินอยู่ ตามรายงานจากสื่อท้องถิ่นของอิสราเอลบวก972 Magazine และ Local Call ระบุว่าระบบ AI นี้ถูกนำมาใช้จริงในสงครามฉนวนกาซาระบบ AI เหล่านี้ทำงานโดยใช้ระบบที่เรียกว่า AI Chemistเพื่อรวบรวมข้อมูลจำนวนมหาศาลและใช้ระบบที่เรียกว่า File Factory เพื่อจัดหมวดหมู่ข้อมูลเหล่านี้ข้อมูลที่ได้จะถูกแบ่งออกเป็น 4 ประเภทแรกคือเป้าหมายทางยุทธวิธีซึ่งรวมถึงศูนย์กองบัญชาการของกลุ่มติดอาวุธองค์กรของกลุ่มติดอาวุธและคลังแสงประเภทที่ 2 คือเป้าหมายใต้ดินซึ่งหมายถึงอุโมงค์ประเภทที่ 3 คือบ้านของสมาชิกและประเภทที่ 4 คือเป้าหมายที่ไม่ใช่ทางทหารซึ่งหมายถึงอาคารที่อยู่อาศัยตึกสูงเป็นต้นกองทัพอิสราเอลเรียกอาคารที่อยู่อาศัยที่ไม่ใช่ทางทหารหรือตึกสูงเหล่านี้ว่า power target เมื่อการจัดหมวดหมู่ข้อมูลเสร็จสิ้นระบบ AI ที่ชื่อ Gospel ก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเป้าหมายอาวุธที่จะใช้และความเสียหายที่ไม่ได้ตั้งใจและแตกต่างจาก Gospel ที่มุ่งไปที่อาคาร AI อีกระบบหนึ่งที่ชื่อ Lavenderจะทำหน้าที่ระบุตัวสมาชิกจำนวน 37,000 คนโดยอาศัยข้อมูลที่มีอยู่เมื่อระบุเป้าหมายที่สงสัยว่าเป็นสมาชิกแล้ว AI Lavender จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับบ้านที่สมาชิกคนนั้นอาศัยอยู่และเลือกอาวุธที่กองทัพอิสราเอลควรใช้ตามระดับตำแหน่งของสมาชิกในองค์กรปัญหาคือ AI ไม่ทราบกระบวนการจำแนกสมาชิกและเมื่อบุคคลที่จัดเป็นสมาชิกทำโทรศัพท์มือถือหายหรือบุคคลอื่นใช้โทรศัพท์มือถือบุคคลที่ถอนตัวออกจากกลุ่มและพลเรือนที่ได้รับการติดต่อจากสมาชิกองค์กรก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีการจัดเป็นเป้าหมายเช่นกันตามรายงานของผู้ให้ข้อมูลทางทหารของอิสราเอลกล่าวว่าเมื่อกองกำลังเข้าสู่ฉนวนกาซาหลังจากที่สงครามเริ่มแล้วจำนวนเป้าหมายมีอยู่หลายหมื่นคนแล้วและในพื้นที่ทางตอนเหนือของฉนวนกาซาจำนวนเป้าหมายมีมากกว่าจำนวนพลเรือนในช่วง 5 วันแรกของสงครามจากเป้าหมาย 2,687 แห่งที่จำแนกโดย AI ประมาณ 50% หรือ 1,329 แห่งถูกจัดประเภทเป็นอาคารพลเรือนซึ่งเป็นอาคารที่อยู่อาศัยและตึกสูงตามรายงานระบุว่าเหตุผลที่อาคารที่อยู่อาศัยของพลเรือนถูกกำหนดเป็นเป้าหมายในช่วงแรกของสงครามนั้นเพื่อสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาปัจจุบันมีรายงานว่าสหรัฐอเมริกาได้กดดันไม่ให้กำหนดอาคารพลเรือนเป็นเป้าหมายส่งผลให้กองทัพอิสราเอลไม่ได้สร้างเป้าหมายการทิ้งระเบิดจำนวนมากที่มุ่งเน้นไปที่อยู่อาศัยของพลเรือนอีกต่อไปเป้าหมายที่ถูกจัดประเภทเป็นสมาชิกจะถูกติดตามด้วย AI ติดตามตำแหน่งที่เรียกว่าพ่ออยู่ไหน Where is Daddy
ซึ่งจะรอจนกว่าเป้าหมายจะกลับบ้านสำหรับเป้าหมายที่มีตำแหน่งในระดับล่างขององค์กรแทนที่จะใช้ระเบิดอัจฉริยะราคาแพงแต่จะใช้ระเบิดไม่นำวิธีซึ่งมีราคาถูกกว่าเพื่อกำจัดเป้าหมายวิธีนี้ส่งผลให้ไม่เพียงแต่ครอบครัวของเป้าหมายที่อยู่ในบ้านเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบแต่ยังรวมถึงพลเรือนในบริเวณใกล้เคียงด้วยทำให้เกิดความเสียหายต่อผู้บริสุทธิ์เป็นวงกว้าง AI ยังได้เสนอความเสียหายต่อพลเรือนหรือความเสียหายที่ไม่ได้ตั้งใจที่ยอมรับได้ในการกำจัดเป้าหมายที่มีตำแหน่งระดับล่างอยู่ที่ 15-20 คนและในบางกรณีอาจยอมรับได้สูงถึง 300 คนในบทสัมภาษณ์ในปี 2021 ของนายพลปีเตอร์เกิร์สเตนของสหรัฐอเมริกาผู้เคยร่วมรบในอิรักและซีเรียได้กล่าวว่าการโจมตีที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อพลเรือน 15 คนถือเป็นการกระทำที่นอกเหนือจากขั้นตอนปกติและต้องได้รับอนุมัติพิเศษจากผู้บัญชาการก่อนการดำเนินการสงครามในกาซาในปัจจุบันดูเหมือนจะแสดงให้เห็นถึงอนาคตอันมืดมนที่การตัดสินใจของมนุษย์ถูกกำจัดออกไปและมนุษย์ต้องพึ่งพา AI แทนซึ่งเป็นภาพที่น่าวิตกกังวลอย่างยิ่งในทางกลับกัน AI ที่ใช้ในสงครามยูเครนแสดงให้เราเห็นอีกภาพหนึ่งในสงครามยูเครนซึ่งถูกเรียกว่าเป็นสนามเด็กเล่นของบริษัท AI นั้นบริษัทที่มีชื่อเสียงที่สุดในการบริการ AI ก็คือ Clearview ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจดจำใบหน้าจากสหรัฐอเมริกา Clearview ก่อตั้งขึ้นในปี 2017 และดำเนินงานอย่างค่อนข้างลับในช่วงแรกบริษัทนี้ได้พัฒนาอัลกอริทึมที่สามารถระบุตัวบุคคลได้ด้วยความแม่นยำถึง 99.85%โดยใช้ข้อมูลที่รวบรวมจากอินเทอร์เน็ตเป็นเวลานานหลายปีทำให้สามารถสร้างฐานข้อมูลการจดจำใบหน้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกปัจจุบันมีรายงานว่าฐานข้อมูลของ Clearview มีภาพเฉลี่ย 5 ภาพต่อคนสำหรับทุกคนบนโลกจนถึงในปี 2018 Clearview ได้ขายสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลนี้อย่างเงียบๆให้กับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายและหน่วยงานของรัฐบาลกลางมากกว่า 600 แห่งรวมถึงสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรของสหรัฐและสำนักงานสอบสวนกลาง FBI ต่อมาในปี 2020 บทความเปิดโปงของหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ได้เปิดเผยถึงการมีอยู่ของบริษัทขนาดของฐานข้อมูลและการใช้งานในหน่วยงานรัฐบาลของสหรัฐส่งผลให้บริษัทต้องเผชิญกับวิกฤตที่อาจนำไปสู่การล้มละลายหลังจากนั้นบริษัทได้เผชิญกับการฟ้องร้องเรียกค่าปรับและคำสั่งห้ามจากบริษัทต่างๆที่ข้อมูลถูกรวบรวมไปClearview ถูกพิจารณาว่าผิดกฎหมายในออสเตรเลียฝรั่งเศสกรีซอิตาลีสหราชอาณาจักรนอกจากนี้ยังถูกฟ้องร้องในข้อหาละเมิดกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของสหภาพยุโรปแต่พวกเขากำลังฟื้นตัวอีกครั้งด้วยการมีส่วนร่วมในสงครามยูเครนบริการที่พวกเขาให้ในสงครามยูเครนคือการให้ข้อมูลจำนวนมากและเทคโนโลยีการจดจำใบหน้าเพื่อระบุที่อยู่บ้านของทหารรัสเซียที่เสียชีวิตในสงครามพวกเขาบริการแจ้งข่าวการเสียชีวิตพร้อมกับจดหมายไว้อาลัยให้กับครอบครัวของทหารรัสเซียที่เสียชีวิตซึ่งเร็วกว่ารัฐบาลรัสเซียจะแจ้งนอกจากนี้บริษัทไพรเมอร์ของสหรัฐได้มอบเครื่องมือ AI ให้กับกองทัพยูเครนซึ่งวิเคราะห์การสื่อสารแบบไร้สายของรัสเซียที่ไม่ได้เข้ารหัสยูเครนใช้แพลตฟอร์มนี้เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลการสื่อสารแบบมีสายและไร้สายของรัสเซียที่ดักฟังได้โดยอิงจากรูปแบบของการพูดของทหารรัสเซียพวกเขาสามารถให้ข้อมูลเกี่ยวกับแผนการเคลื่อนย้ายกำลังพลตำแหน่งเส้นทางและสถานะของระบบโลจิสติกส์ห่วงโซ่อุปทานและคลังกระสุนรวมถึงข้อมูลที่ไม่ใช่ทางกายภาพเช่นขวัญและกำลังใจของทหารอารมณ์ของทหารมันยังให้ข้อมูลที่ไม่ใช่ทางกายภาพเช่นประสิทธิภาพของความเป็นผู้นำจากสงครามในกาซาและสงครามในยูเครนในปัจจุบันทำให้เราต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับวิธีการใช้ AI ในอนาคตเนื่องจาก AI ที่ถูกใช้อย่างไม่เป็นที่สังเกตนั้นมีอิทธิพลต่อเรามากกว่า AI ที่เห็นได้ชัดเจนเช่น AI ที่ติดตั้งอยู่ในโดรนที่เรามองเห็นได้แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะและอยากให้ช่องทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเขียนมาบอกได้ค่ะตอนนี้ท่านผู้ชมสามารถติดตามช่องได้เพิ่มเติมที่ Facebook และ Blogger นะคะหากท่านใดสนใจติดต่องานหรือโฆษณาสามารถทักมาที่ ID Line หรืออีเมลได้ค่ะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ